ลูกเสือเตรียมกล่าวคำปฏิญาณลูกเสือทั้งสองกล่าวคำปฏิญาณตามพระเจ้าข้าปฏิญาณว่าข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ข้อสองข้าจะมีมั่นในกฎของลูกเสือทั้งสองและบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวันลูกเสือลูกเสือกับผู้ใหญ่ลูกเสือวิสาหะและผู้บังคับบัญชากล่าวคำปฏิญาณตามพระเจ้าด้วยเกียรติของข้าปฏิญาณว่าข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ข้อสองข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อข้อสามข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือประธานในพิธีให้โอวาทโจทย์คำให้โอวาทลูกเสือตรงหน้าผมพยายามเรียกลูกเสือเตรียมผลสนามแบกเอา
เพราะฉะนั้นเราต้องเล็งให้เอียงขวาให้ขยับมา บอลบวกบวกพัดดูเป็นพัดเป็นพัดทงเป็นวิชาทงดูเป็นพัดต่อไปนะครับจะไปทำข้าววันนั้นประจำที่ไหว้หนึ่งครั้งครั้ง19วันพฤหัสก็ไปนั่นยืนขึ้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 นลงมือยืนขึ้นคือเป็นมีแล้วสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณเป็นนี่วันนี้สมาชิกของที่ประชุมได้มาพบองค์ประชุมแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการประชุมขอให้สมาชิกทั้งหลายได้ใช้สิทธิที่เสรีภาพโดยเสรีในการประชุม ขอให้การประชุมครั้งนี้เป็นความลับให้เปิดเผย
ดิฉันขอดำเนินการประชุมตามระเบียบนี้นะคะเรื่อง17ทางโรงเรียนนำโดยท่านผอ.ดินกรซ้ายขวาและรองอนุสรณ์ของนี้นอกได้นำผู้เสียหาย เป็นวาระที่3เรื่องอะไรล่ะต้องเป็นเรื่องที่จะดำเนินการใหม่ถ้าเป็นทุกเรื่องเป็นเรื่องการเดินทางก็ไกลหรืออยู่ค่ายพวกนั้นก็เรื่องบางเป็นเรื่องพิจารณาอันนี้ได้แล้วก็ออกวางยกวางแถวดับเทียนไม่ได้เลยเราไม่รู้ว่าเราไม่เข้ามาแล้วประกันคิดอย่างนี้เนาะที่ต้องไปพูดอะไรเนาะเห็นอย่างเนาะครับร้องไงต้องชื่นชมนะต้องชื่นชมประธานโอเคว่าสิ่งที่เราพูดมาโอเคนะพอมาเป็นที่2วาระการประชุมเรื่องก็เรื่องที่เราลงรับรองในการประชุมก็เชิญฝ่ายเลขาก็ว่าเรื่องที่ประธานที่แจ้งให้ทราบตามที่กองเสือโรงเรียนอนุบาลตลาดแคได้นำลูกเสือเดนนารีไปร่วมงานวันที่1 กรกฎาคม